คุณเคยใช้งาน AI แล้วรู้สึกว่าทำไมมันตอบคำถามไม่โดนใจอยากใช้ AI แต่กลับต้องเสียเวลาปรับคำสั่งซ้ำไปซ้ำมาหรือบางทีไม่รู้จะเริ่มต้นใช้ AI ยังไงคอร์สนี้จะช่วยให้คุณสามารถสื่อสารกับ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพและดึงศักยภาพของ AI มาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่สวัสดีครับผมสุมนจิรพัฒนาพรนะครับมีประสบการณ์การสอนทางด้าน AI มากกว่า 5 ปีไม่ว่าจะเป็นการป้อนคำสั่งข้อความการสร้างรูปภาพการสร้างเสียงจาก AI ผมจะนำประสบการณ์ทั้งหมดนะครับมามอบให้กับทุกท่านในคอร์สที่ชื่อว่า Mastering Prompt Engineering for AI Professional AI ไม่ได้เป็นผู้กำหนดอนาคตแต่อนาคตถูกกำหนดโดยคนที่ใช้ AI แล้วพบกันในคอร์สครับ